วันนี้เรานั่งดื่มกันที่ผับนะฮะในเมืองสคิปตันนี่แหละเดี๋ยวรอเพื่อนมารับเดี๋ยวดูนี่ดูคลองจะให้ดูคลองอันนี้เป็นบ้านนะเป็นเรือที่เป็นแบบเป็นที่พักอาศัยอ่ะแล้วก็จะมีจุดจอดของเขาก็จอดแล้วก็มีเสียค่าธรรมเนียมให้หลวงก็จะมีบางจุดที่ชาร์จไฟชาร์จแบตเตอรี่ไปใช้ได้อันนี้น่ะจะให้ดู จะให้ดูคลองอันนี้คุณผู้ชมนี่ไม่เป็นคลองโบราณนะนี่มันยาวเป็น100 กว่าเมตรนะเป็นร้อยไม่ใช่ร้อยกิโล 100 kilometers Venice people they built this one Irish เป็นชาวไอริชเขาสร้างไว้สมัยโบราณเลยนะนี่แต่ตอนนี้มันก็แต่ก่อนก็จะเป็นเส้นทางคมนาคมขนส่งพวกสินค้านะพวกไหมพรมที่แบบจากซอแทนะจากเมืองชิบลีอ่ะอีกเมืองหนึ่งที่เป็นบ้านเราอ่ะนะอันนี้มันสกิปตันแล้วก็มาอีกเมืองนี้มันก็จะต่อเชื่อมกันโดยคานาลนี่แหละ Don't look at me like that I tell people they never see something like this มันก็จะยาวไปตอนนี้มันก็แบบเป็นที่ก็จึงใช้ประโยชน์ได้มันการเวลาเปลี่ยนไปเนาะก็จะมีแบบบ้านเรืออย่างเงี้ยบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีม้านะเขาฉลาดนะผู้คนเนี่ยเขาสร้างคลองเนี่ยเชื่อมต่อกับเมืองสำคัญอย่างซอแทที่อยู่ที่เมืองชิปลีน่ะไอซอแทมิลเป็นแบบโรงงานอุตสาหกรรมทำไหมพรมอ่ะที่เคยพาไปเที่ยวที่เมืองซอแทนั่นแหละเขาก็ใช้เส้นทางนี่แหละเส้นทางคลองอันนี้แหละขนส่งไหมพรมนะผลิตภัณฑ์โปรดักต์ที่ได้เนี่ยนะโดยใช้ม้านะคุณผู้ชมม้าลากมันจะเป็นมีที่เก็บม้านะรู้จำไม่ได้ว่าพาไปดูหรือเปล่านั่นแหละก็จะใช้ม้าลากเดินตามเนี่ยอันนี้ก็เป็นทางเท้าทางม้าแล้วก็มีเรืออย่างนี้แหละเรือแล้วก็บรรทุกสินค้าม้าก็ลากเรือไปตามคลองนี่แหละไปตามเมืองต่างๆนะนี่เป็นที่มาที่ไปของคลองอันนี้นะอันนี้ก็เป็นร้อยกว่าปีเลยนะถามคุณผู้ชายว่ามนุษย์สร้างไม่ใช่คลองธรรมชาติแน่นอนเพราะมันคอนกรีตเนี่ยไหมก็คนนี่แหละค่ะสร้างโดยไม่ได้มีเครื่องจักรไม่ได้มีเครื่องทุ่นแรงอะไรนะสมัยก่อนก็กำลังล้วนๆนี่แหละมันก็จะเป็นอุโมงค์ลอดเป็นสะพานเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นระยะนะนี่ก็เป็นน้ำก็ไม่ได้ถือว่าเป็นน้ำเน่าน้ำเสียนะคุณผู้ชมก็เป็นน้ำนิ่งๆน้ำที่ไม่น้ำนิ่งๆในคลองอะนะบ้านเรือนี่ก็น่าอยู่เหมือนกันนะถ้ามี Wi-Fi มีอะไรนี่ก็คง คงไม่น่าเบื่อมีทีวีมีอะไรให้ดูนี่แหละยังอยู่สคิปตันอยู่เลยเดี๋ยวรอเพื่อนมารับเดี๋ยวก็จะออกจากนี่แหละก็จะออกหลายรอบยังไม่ถึงไหนเลยเจอกันที่คันทรีไซด์แล้วกันนะบ๊ายบายกายบ๊ายบาย